สวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการหลังม่านสีเทาเพราะความจริงมักถูกซ่อนไว้หลังม่านเรื่องราวที่เราจะหยิบยกมาตีแผ่ในวันนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นท่ามกลางหมู่เมฆในพื้นที่ที่ใครหลายคนมองว่าเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดในโลกนั่นคือบนเครื่องบินครับคุณเคยรู้สึกไหมว่าเมื่อเราก้าวเท้าพ้นประตูเครื่องบินล็อกเข็มขัดนิรภัยและมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นปุยเมฆสีขาวตัดกับขอบฟ้าสีครามความกังวลทุกอย่างเกี่ยวกับโลกภายนอกดูจะเลือนหายไปเรามักจะเผลอวางใจให้กับเพื่อนร่วมทางที่แต่งตัวดูดีหรือวางใจในความเข้มงวดของการรักษาความปลอดภัยในสนามบินจนหลงลืมไปว่ามิจฉาชีพในคราบนักเดินทางนั้นมีอยู่จริงและพวกเขากำลังรอจังหวะที่หัวใจของคุณผ่อนคลายที่สุดเพื่อลงมือมาทำความรู้จักกับตัวเอกของเรื่องนี้กันครับมนัสยานักธุรกิจหญิงวัยกลางคนผู้ประสบความสำเร็จเธอกำลังเดินทางไปเจรจาธุรกิจครั้งสำคัญในต่างประเทศความเหนื่อยล้าจากการเตรียมงานมาตลอดทั้งเดือนทำให้เธอโหยหาการพักผ่อนอย่างที่สุดเมื่อเธอเดินเข้าไปในห้องโดยสารระดับธุรกิจเธอก็พบกับชายหนุ่มมาดเนียบคนหนึ่งที่นั่นอยู่ถัดจากเธอไปไม่กี่แถวเขาชื่อว่าทศวางตัวได้ดูดีมากครับเขาสวมเสื้อเชิ้ตแบรนด์เนมนาฬิกาข้อมือราคาแพงและส่งยิ้มอย่างเป็นมิตรตามมารยาทของคนในสังคมระดับเดียวกันมนัสยาไม่ได้เอะใจเลยสักนิดว่าเบื้องหลังใบหน้าที่ดูไว้วางใจได้นั้นคือสมองที่กำลังคำนวณความคุ้มค่าของเหยื่อที่อยู่ตรงหน้าในทางจิตวิทยามนุษย์เรามักจะตัดสินความน่าเชื่อถือจากภาพลักษณ์ภายนอกและนี่คือจุดอ่อนที่มิจฉาชีพกลุ่มนี้ใช้เป็นอาวุธหลักในการล่าเหยื่อกลางอากาศหลังจากเครื่องบินทะยานขึ้นสู่ระดับความสูงที่กำหนดสัญญาณรัดเข็มขัดดับลงบรรยากาศภายในห้องโดยสารเริ่มเข้าสู่ความเงียบสงบมนัสยาหยิบกระเป๋าถือใบหรูขึ้นมาตรวจเช็คความเรียบร้อยของเอกสารและกระเป๋าสตางค์ก่อนจะจัดเก็บมันไว้อย่างดีในช่องเก็บของเหนือศีรษะเธอเชื่อมั่นว่ามันปลอดภัยพอเพราะในโซนนี้มีผู้โดยสารไม่มากนักและทุกคนต่างก็ดูมีฐานะทดลอบมองการกระทำของเธออยู่ตลอดเวลาเขาไม่ได้มองด้วยความเสน่หาแต่มองหาตำแหน่งของเป้าหมายเมื่อไฟในห้องโดยสารเริ่มหรี่ลงเพื่อสอดรับกับช่วงเวลาพักผ่อนมนัสยาก็เริ่มหลับลึกด้วยความอ่อนเพลียเสียงเครื่องยนต์ที่ดังสม่ำเสมอกลายเป็นเพลงกล่อมเด็กชั้นดีที่ทำให้สติของเธอเลือนรางลงทีละน้อยโดยที่เธอหารู้ไม่ว่าในขณะที่เธอกำลังจมดิ่งสู่ห้วงนิทราเงาร่างหนึ่งกำลังลุกขึ้นอย่างเงียบเชียบและเอื้อมมือไปยังกระเป๋าของเธอที่อยู่ด้านบนอย่างใจเย็นความเงียบสงบในห้องโดยสารตอนนั้นเปรียบเสมือนเกราะกำบังชั้นดีให้กับทศครับเขาใช้จังหวะที่แอร์โฮสเตสเดินไปจัดเตรียมอาหารในส่วนท้ายเครื่องและผู้โดยสารคนอื่นกำลังจดจ่ออยู่กับหน้าจอความบันเทิงส่วนตัวหรือกำลังหลับไหลทศลุกขึ้นยืนทำทีเป็นเปิดช่องเก็บของเพื่อหยิบเสื้อกันหนาวของตัวเองแต่มืออีกข้างที่ชำนาญกลับสอดเข้าไปในกระเป๋าของมนัสยาอย่างแผ่วเบาเขาไม่ได้ต้องการยกไปทั้งกระเป๋าเพราะนั่นมันเสี่ยงเกินไปสิ่งที่เขาต้องการมีเพียงแค่บัตรเครดิตใบที่วงเงินสูงที่สุดเท่านั้นทศอาศัยความไวของนิ้วมือคีบบัตรออกมาได้สำเร็จก่อนจะปิดกระเป๋าและช่องเก็บของลงด้วยความนิ่มนวลที่สุดเท่าที่จะทำได้เขากลับมานั่งที่เดิมหัวใจเต้นแรงด้วยความตื่นเต้นแต่ภายนอกยังคงนิ่งสงบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นตอนนี้เองครับที่เป็นจุดเริ่มต้นของความร้ายกาจของอาชญากรรมรูปแบบนี้ทศไม่ได้รอให้เครื่องลงจอดเพื่อนำบัตรไปใช้ตามร้านค้าทั่วไปแต่เขาล้วงเอาเครื่องรูดบัตรขนาดพกพาที่ซ่อนไว้ในกระเป๋าเอกสารออกมาเครื่องมือนี้สามารถทำงานได้แม้จะไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตในบางรุ่นหรือบางครั้งพวกเขาก็ใช้การเชื่อมต่อผ่านดาวเทียมที่เริ่มมีบริการบนเครื่องบินทศทำการรูดบัตรของมนัสยาทันทียอดเงินถูกตัดไปครั้งแล้วครั้งเล่าในจำนวนที่พอดิบพอดีเพื่อไม่ให้ระบบป้องกันของธนาคารส่งการแจ้งเตือนที่ผิดปกติจนเกินไปในทางจิตวิทยาอาชญากรรมทศรู้ดีว่าเหยื่อที่เดินทางไปต่างประเทศมักจะปิดการเชื่อมต่อโทรศัพท์หรือใช้โหมดเครื่องบินทำให้ข้อความแจ้งเตือนจากธนาคารไม่มีทางส่งถึงมือเหยื่อได้จนกว่าเครื่องจะลงจอดและมีการเปิดใช้สัญญาณโทรศัพท์อีกครั้งในขณะที่มนัสยายังคงหลับไหลและฝันถึงความสำเร็จในงานที่จะถึงเงินในบัญชีของเธอกำลังรั่วไหลออกไปอย่างรวดเร็วทศทำงานแข่งกับเวลาเขาใช้เวลาไม่ถึง5 นาทีในการทำรายการทั้งหมดให้เสร็จสิ้น
จากนั้นเขาก็รอจังหวะที่เหมาะสมอีกครั้งเพื่อนำบัตรเครดิตกลับไปคืนที่เดิมในกระเป๋าของเธอการกระทำที่แนบเนียนแบบนี้ทำให้เหยื่อแทบจะไม่มีทางรู้ตัวเลยจนกว่าจะผ่านไปหลายชั่วโมงหรือบางทีอาจจะเป็นวันหลังจากนั้นเมื่อทดนำบัตรกลับไปเสียบไว้ในซองเดิมของมันสำเร็จเขาก็ถอนหายใจออกมาด้วยความย่ามใจเขารู้สึกเหมือนตัวเองเป็นผู้ชนะในเกมที่ไม่มีใครเห็นและในตอนนั้นเองมนัสยาก็เริ่มขยับตัวและลืมตาตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกสลึมสลือเธอหันไปมองรอบๆและสบตาเข้ากับทศที่ยังคงนั่งอ่านนิตยสารอยู่ข้างๆอย่างสงบความรู้สึกประหลาดบางอย่างเริ่มก่อตัวขึ้นในใจของเธอรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติไปกับกระเป๋าของเธอข้างบนนั้นแต่เธอก็คิดว่าตัวเองคงแค่ระแวงไปเองจากการนอนหลับไม่สนิททว่าสายตาที่ทศมองเธอนั้นกลับซ่อนรอยยิ้มเย็นเยียบเอาไว้ภายใต้ท่าทีที่แสนสุภาพจากความเดิมตอนที่แล้วทศได้แอบนำบัตรเครดิตของมนัสยาไปรูดผ่านเครื่องชำระเงินพกพาจนหนำใจก่อนจะนำกลับไปคืนที่เดิมได้อย่างแนบเนียนในขณะที่เธอกำลังหลับไหลแต่คุณผู้ฟังครับสัญชาตญาณของมนุษย์เราบางครั้งก็น่าเหลือเชื่อเมื่อมนัสยาลืมตาตื่นขึ้นมาท่ามกลางความเงียบของห้องโดยสารสิ่งแรกที่เธอรู้สึกไม่ใช่ความสดชื่นจากการพักผ่อนแต่เป็นความรู้สึกเย็นวาบที่แล่นผ่านสันหลังอย่างไม่มีสาเหตุเธอจ้องมองไปที่ช่องเก็บของเหนือศีรษะตำแหน่งของตัวล็อกดูเหมือนจะเคลื่อนไปจากจุดเดิมเพียงไม่กี่มิลลิเมตรหรืออาจจะเป็นเพียงแค่ความระแวงที่เธอคิดไปเองแต่มันกวนใจเธอเหลือเกินเธอกวาดสายตามองไปรอบๆเห็นทศยังคงนั่งไขว่ห้างอ่านนิตยสารเล่มเดิมอย่างใจเย็นแสงไฟสลัวจากหน้าจอมือถือของเขาที่เขากำลังกดย้ำๆอย่างรวดเร็วสะท้อนเข้าไปในแววตาที่ดูเรียบเฉยนั้นมนัสยาตัดสินใจลุกขึ้นยืนแล้วเอื้อมมือไปเปิดช่องเก็บของเพื่อหยิบกระเป๋าลงมาตรวจเช็คในใจเธอกำลังต่อสู้กันระหว่างความเกรงใจที่จะรบกวนความเงียบกับความกังวลที่เริ่มก่อตัวเป็นรูปร่างทศเหลือบมองตามการกระทำของเธอด้วยหางตาเขาไม่ได้ขยับตัวหนีแต่กลับเอ่ยปากถามด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำที่ฟังดูสุภาพและเป็นห่วงเป็นใยว่ามีอะไรให้ผมช่วยไหมครับดูเหมือนคุณจะหยิบกระเป๋าลำบากนิดหน่อยนะคำพูดนั้นทำให้มนัสยาชะงักไปครู่หนึ่งเธอส่งยิ้มบางๆกลับไปตามมารยาทพร้อมบอกว่าไม่เป็นไรค่ะแค่จะหยิบยาแก้ปวดหัวนะคะเธอพยายามควบคุมนิ้วมือที่ไม่ให้สั่นขณะรูดซิปกระเป๋าออกหัวใจเธอเต้นรัวเมื่อเห็นว่ากระเป๋าสตางค์ยังคงวางอยู่ที่เดิมบัตรเครดิตทุกใบยังเสียบอยู่ในช่องของมันครบถ้วนความโล่งอกเริ่มถาโถมเข้ามาจนเธอรู้สึกผิดที่ไประแวงเพื่อนร่วมทางที่แสนดีคนนี้ทศเห็นดังนั้นจึงเริ่มชวนสนทนาต่อเขาเล่าเรื่องการเดินทางไปทำธุรกิจที่ต่างประเทศบ่อยครั้งและมักจะพบเห็นความวุ่นวายในสนามบินเสมอการใช้จิตวิทยาเข้าจู่โจมในจังหวะที่เหยื่อกำลังคลายความระแวงคือไม้ตายที่มิจฉาชีพชั้นครูเลือกใช้เพราะเมื่อเหยื่อเริ่มรู้สึกว่าคนตรงหน้าคือคนประเภทเดียวกันกำแพงในใจก็จะพังทลายลงทันทีมนัสยาเริ่มเล่าเรื่องธุรกิจของเธอให้ทศฟังอย่างเป็นกันเองมากขึ้นโดยที่เธอไม่รู้เลยว่าทุกข้อมูลที่เธอพ่นออกมาทั้งแผนการเดินทางโรงแรมที่พักหรือแม้กระทั่งตารางนัดหมายสำคัญกำลังถูกทศบันทึกไว้ในหัวเพื่อใช้ประโยชน์ในขั้นต่อไปทศรับฟังอย่างตั้งใจราวกับเป็นผู้ฟังที่ดีที่สุดในโลกแต่ในขณะที่บทสนทนากำลังลื่นไหลมนัสยาก็สังเกตเห็นบางอย่างที่ผิดปกติที่ข้อมือของทศเครื่องแต่งกายเขายังดูเนี๊ยบเหมือนเดิมแต่ที่แขนเสื้อเชิ้ตของเขามีรอยยับย่นแปลกๆเหมือนเขาเพิ่งรีบยัดอะไรบางอย่างเข้าไปในแขนเสื้อก่อนที่เธอจะหันไปมองและสิ่งที่ทำให้เธอต้องหยุดหายใจไปชั่วขณะคือเมื่อทศขยับแขนเพื่อจิบกาแฟมีวัตถุสีดำขนาดเล็กคล้ายเครื่องอ่านแถบแม่เหล็กโผล่พ้นปลายแขนเสื้อออกมาเพียงเสี้ยววินาทีก่อนที่เขาจะรีบชักแขนกลับอย่างรวดเร็วความสงสัยที่เพิ่งจะมอดดับไปกลับลุกโชนขึ้นมาอีกครั้งพร้อมความหวาดกลัวที่ทวีคูณความกดดันเริ่มเข้าปกคลุมบรรยากาศรอบข้างทันทีสำหรับมนัสยาครับแม้เสียงเครื่องยนต์เครื่องมิลจะยังคงดังหึ่งเป็นจังหวะเดิมแต่ในหูของเธอกลับได้ยินเพียงเสียงหัวใจตัวเองที่เต้นรัวแรงเธอพยายามทำสีหน้าให้ปกติที่สุดเพื่อไม่ให้ทดไหวตัวทัน
ในทางจิตวิทยาเมื่ออาชญากรเริ่มรู้สึกว่าเหยื่อสงสัยพวกเขาจะเปลี่ยนท่าทีจากการตีสนิทเป็นการกดดันหรือข่มขู่ทันทีทศเองก็สังเกตเห็นแววตาที่สั่นไหวของมนัสยาเขาจึงเริ่มเปลี่ยนทิศทางของบทสนทนาโดยถามย้ำถึงความปลอดภัยของทรัพย์สินที่เธอเพิ่งตรวจเช็คไปเมื่อครู่ด้วยน้ำเสียงที่เข้มขึ้นเล็กน้อยว่าตกลงของยังอยู่ครบใช่ไหมครับสมัยนี้ไว้ใจใครไม่ได้จริงๆแม้แต่บนเครื่องบินลำนี้คำพูดของทศเหมือนการหยั่งเชิงและข่มขวัญภายในตัวมนัสยาพยักหน้าตอบสั้นๆและแซงทำเป็นหยิบหูฟังขึ้นมาสวมเพื่อตัดบทสนทนาแต่สมองของเธอกำลังทำงานอย่างหนักเธอต้องการแจ้งเจ้าหน้าที่บนเครื่องบินแต่ทศก็นั่งขวางทางออกไปสู่ทางเดินอยู่หากเธอขอลุกไปห้องน้ำตอนนี้เขาต้องรู้แน่ว่าเธอผิดสังเกตในขณะที่เธอกำลังใช้ความคิดอยู่นั้นเธอก็เห็นพนักงานต้อนรับหญิงที่ชื่อกมลวรรณกำลังเดินตรวจความเรียบร้อยอยู่ไกลๆมนัสยาพยายามส่งสัญญาณสายตาแต่กมลวรรณยังคงจดจ่ออยู่กับการบริการผู้โดยสารแถวหน้าทศเริ่มขยับตัวอย่างกระสับกระส่ายเขาดูเหมือนจะเริ่มรู้ตัวว่าการอยู่ใกล้เหยื่อที่เริ่มตื่นตระหนกนั้นไม่เป็นผลดีต่อแผนการระยะยาวของเขาเขาจึงลุกขึ้นยืนเต็มความสูงและบอกกับมนัสยาว่าผมขอตัวไปยืดเส้นยืดสายที่ท้ายเครื่องสักครู่นะครับนั่งนานๆและปวดหลังมนัสยารีบพยักหน้าและขยับขาเพื่อให้เขาเดินผ่านไปได้ทันทีที่ทศเดินพ้นจากสายตาไปได้เธอไม่รอช้าที่จะกดปุ่มเรียกพนักงานต้อนรับด้วยนิ้วที่สั่นเทากมลวรรณเดินเข้ามาหาเธอด้วยรอยยิ้มที่ฝึกฝนมาอย่างดีแต่มนัสยาไม่รอให้กมลวรรณได้เอ่ยคำทักทายมาตรฐานเธอรีบกระซิบด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่าช่วยด้วยค่ะฉันคิดว่าชายที่นั่งข้างฉันเขาขโมยข้อมูลบัตรของฉันไปกมลวรรณพยายามรักษาความสงบและถามรายละเอียดเพิ่มเติมมนัสยาเล่าเรื่องวัตถุสีดำที่เห็นในแขนเสื้อของทศและพฤติกรรมที่น่าสงสัยทั้งหมดในขณะที่กมลวรรณกำลังรับฟังทศซึ่งทำทีเป็นเดินไปที่ท้ายเครื่องกลับแอบยืนมองเหตุการณ์จากมุมมืดหลังม่านกั้นห้องโดยสารเขารู้ทันทีว่าความลับที่เขาซ่อนไว้กำลังจะถูกเปิดเผยมือของเขาเอื้อมลงไปในกระเป๋าเอกสารที่วางทิ้งไว้ที่เบาะนั่งเพื่อเตรียมกำจัดหลักฐานชิ้นสำคัญทิ้งไปในที่ที่ไม่มีใครจะหาได้นั้นคือถังขยะในห้องน้ำเครื่องบินแต่ในวินาทีที่ทศกำลังจะก้าวเท้าออกไปจัดการทุกอย่างเขาก็ต้องชะงักเมื่อเห็นกมลวรรณหันไปหยิบโทรศัพท์ภายในเครื่องเพื่อติดต่อกับกัปตันและทีมรักษาความปลอดภัยบนพื้นดินการต่อสู้ทางจิตวิทยาระหว่างเหยื่อที่กำลังหวาดกลัวมิจฉาชีพที่กำลังจนมุมและเจ้าหน้าที่ที่ต้องแข่งกับเวลาบนความสูง 30,000 ฟุตกำลังจะเริ่มต้นขึ้นทศเริ่มมองหาทางหนีทีไล่แต่นี่คือเครื่องบินครับไม่มีที่ไหนให้หนีได้นอกจากกระโดดลงไปในความว่างเปล่าเขาตัดสินใจเดินกลับมาที่นั่งด้วยท่าทางคุกคามมนัสยาเห็นเขาเดินกลับมาพร้อมสายตาที่เปลี่ยนไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงความนุ่มนวลหายไปเหลือเพียงความดุร้ายที่ซ่อนอยู่ภายใต้หมาดนักธุรกิจและในจังหวะนั้นเองสัญญาณรัดเข็มขัดนิรภัยก็ดังขึ้นพร้อมกับเสียงประกาศจากกัปตันที่ทำให้ทุกคนในเครื่องต้องนิ่งหลังจากสัญญาณรัดเข็มขัดนิรภัยดังขึ้นพร้อมเสียงประกาศของกัปตันที่บอกว่าเครื่องบินกำลังเข้าสู่เขตสภาพอากาศแปรปรวนบรรยากาศภายในห้องโดยสารที่เดิมทีก็ตึงเครียดอยู่แล้วสำหรับมนัสยากลับยิ่งทวีความอึดอัดขึ้นเป็นเท่าตัวครับแสงไฟในเครื่องสั่นไหวเล็กน้อยตามแรงสั่นสะเทือนของตัวเครื่องทศเดินกลับมานั่งที่เดิมด้วยท่าทีที่เปลี่ยนไปยังเห็นได้ชัดความสุภาพที่เคยสวมไว้เหมือนหน้ากากหลุดลอกออกไปเหลือเพียงสายตาที่คมกริบและเย็นชาที่จ้องมองมายังมนัสยาเขานั่งลงข้างเธออย่างแรงจนไหล่ของทั้งคู่เกือบจะชนกันมนัสยารู้สึกได้ถึงรังสีคุกคามที่แผ่ออกมาเธอพยายามทำตัวให้เล็กที่สุดเท่าที่จะทำได้ในเก้าอี้กว้างขวางของชั้นธุรกิจทศโน้มตัวเข้ามาใกล้จนมนัสยาได้กลิ่นน้ำหอมราคาแพงที่ตอนนี้มันกลับทำให้เธอรู้สึกคลื่นไส้เขาไม่ได้พูดเสียงดังแต่ใช้วิธีกระซิบที่ข้างหูท่ามกลางเสียงเครื่องยนต์ที่สั่นสะเทือนเขาบอกเธอว่าบางเรื่องถ้าทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นชีวิตจะมีความสุขกว่านี้นะครับคุณผู้หญิงเงินทองมันของนอกกายแลกกับความปลอดภัยของตัวเองมันคุ้มกว่ากันเยอะคำพูดนั้นทำให้หัวใจของมนัสยาหล่นวูบนี่ไม่ใช่แค่การขโมยบัตรเครดิตธรรมดาแล้วแต่มันคือการข่มขู่กันต่อหน้าต่อตาในพื้นที่ปิดที่ความสูงหลายหมื่นฟุตเธอพยายามมองหาพนักงานต้อนรับ
แต่ในขณะที่เครื่องบินสั่นไหวแบบนี้เจ้าหน้าที่ทุกคนต้องประจำที่และรัดเข็มขัดนิรภัยตามระเบียบความปลอดภัยมนัสยาพยายามรวบรวมความกล้าเธอแสร้งทำเป็นหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดดูรูปภาพทั้งที่หัวใจเต้นโครมครามจนแทบจะหลุดออกมานอกอกเธอรู้ดีว่าในตอนนี้เธอคือเหยื่อที่จนมุมที่สุดทศเองก็ดูเหมือนจะย่ามใจเขาหยิบเครื่องรูดบัตรพกพาขนาดเล็กออกมาจากกระเป๋าเสื้ออย่างจงใจให้เธอเห็นคล้ายกับการเยาะเย้ยว่าเธอทำอะไรเขาไม่ได้เครื่องมือนั้นดูทันสมัยและเรียบง่ายจนน่ากลัวมันสามารถดูดเอาเงินออกจากบัญชีของใครก็ได้เพียงแค่แตะบัตรเบาๆในทางจิตวิทยาอาชญากรรมทศกำลังใช้ทฤษฎีการสร้างความหวาดกลัวเพื่อครอบงำเหยื่อเพื่อให้มนัสยาไม่กล้าที่จะโวยวายหรือให้การกับเจ้าหน้าที่เมื่อเครื่องลงจอดแต่สิ่งที่ทศไม่รู้คือมนัสยาไม่ใช่ผู้หญิงที่อ่อนแอจนยอมสยบต่ออำนาจมืดอย่างง่ายดายในขณะที่เครื่องบินยังคงโคลงเคลงไปตามแรงลมเธอกลับสังเกตเห็นว่าที่กระเป๋าเสื้อของทศมีแสงไฟดวงเล็กๆสีเขียวกระพริบอยู่บนเครื่องรูดบัตรนั้นมันหมายความว่าเครื่องกำลังทำงานและอาจจะกำลังเชื่อมต่อกับสัญญาณอะไรบางอย่างเธอถูกคิดขึ้นมาได้ว่าหากเธอสามารถทำให้เครื่องมือนี้เสียหายหรือมีหลักฐานการทำงานของมันเก็บไว้ได้ทศก็จะไม่สามารถปฏิเสธความผิดได้เลยทว่าในวินาทีที่เธอตัดสินใจจะเอื้อมมือไปคว้ามันทศกลับคว้าข้อมือเธอไว้แน่นบีบจนเธอต้องนิ้วหน้าด้วยความเจ็บปวดแววตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงก่ำด้วยความโกรธและในตอนนั้นเองที่พนักงานต้อนรับชายที่ชื่ออนิรุตเดินทรงตัวฝ่าแรงสั่นสะเทือนเข้ามาหาพวกเขาทั้งคู่ด้วยใบหน้าที่เรียบเฉยแต่แฝงด้วยความระวังอนิรุตไม่ได้เดินเข้ามาแบบสุ่ม4สุ่ม5ครับเขาถูกฝึกมาให้รับมือกับสถานการณ์ไม่คาดคิดบนเครื่องบินมาอย่างดีสายตาของเขาเหลือบไปเห็นข้อมือของมนัสยาที่ถูกทดบีบไว้แน่นเขาจึงแซงถามด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลว่ามีอะไรให้ผมช่วยไหมครับคุณผู้ชายดูเหมือนเพื่อนร่วมทางของคุณจะมีอาการไม่ค่อยดีจากเครื่องสั่นหรือเปล่าครับคำถามนี้คือการกดดันทางอ้อมที่ทำให้ทศต้องจำใจปล่อยมือจากมนัสยาทศรีเปลี่ยนสีหน้าเป็นยิ้มแย้มอย่างรวดเร็วราวกับกิ้งก่าเปลี่ยนสีเขาบอกว่าไม่มีอะไรครับแค่ช่วยประคองเธอไว้ไม่ให้หัวกระแทกตอนเครื่องหลุมอากาศเท่านั้นเองมนัสยารีบสูดลมหายใจเข้าปอดลึกๆความเจ็บที่ข้อมือยังคงอยู่แต่นั่นไม่เท่ากับความต้องการที่จะเอาผิดคนตรงหน้าเธอรีบพูดสวนขึ้นมาทันทีว่าไม่ใช่ค่ะเขาพยายามจะข่มขู่ฉันและเขามีเครื่องมือแปลกๆซ่อนอยู่อนิรุธพยักหน้ารับรู้เพียงเล็กน้อยเพื่อไม่ให้สถานการณ์บานปลายเขาเชิญให้ทศลุกขึ้นเพื่อขออนุญาตตรวจเช็คความเรียบร้อยรอบที่นั่งโดยอ้างว่าเป็นมาตรการรักษาความปลอดภัยในช่วงอากาศแปรปรวนทศเริ่มมีสีหน้าที่เคร่งเครียดขึ้นเขาเริ่มรู้ตัวว่าพนักงานต้อนรับคนนี้ไม่ได้มาเพื่อบริการน้ำดื่มแต่กำลังตกเป็นเป้าหมายของการตรวจสอบอย่างจริงจังในวินาทีนั้นทศตัดสินใจใช้ความชำนาญที่ฝึกฝนไม่อย่างโชคโชนเขาอาศัยช่วงที่เครื่องบินเอียงวูบอีกครั้งจากการตกหลุมอากาศขนาดใหญ่ทำทีเป็นเสียหลักล้มไปทางเบาะที่นั่งข้างหลังที่ไม่มีผู้โดยสารนั่งมือของเขาล้วงเอาเครื่องรูดบัตรพกพาออกมาและพยายามซ่อนมันไว้ในซอกลึกของเบาะที่นั่งนั้นอย่างรวดเร็วมนัสยาเห็นการกระทำนั้นทั้งหมดแต่เธอไม่สามารถตะโกนบอกได้เพราะแรงเหวี่ยงของเครื่องบินทำเอาเธอจุกจนพูดไม่ออกทศกลับมาทรงตัวยืนได้อีกครั้งด้วยสีหน้าที่ดูผ่อนคลายลงเขาแบมือออกทั้งสองข้างราวกับจะบอกว่าเขาไม่มีอะไรต้องซ่อนอนิรุธทำการตรวจค้นที่ตัวของทศอย่างสุภาพแต่ถี่ถ้วนรวมถึงกระเป๋าเอกสารที่วางอยู่ด้วยแต่แน่นอนครับว่าไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆทศหัวเราะในลำคอด้วยความลำใจเขาหันไปมองมนัสยาด้วยสายตาผู้ชนะพร้อมกับพูดจาถากถางว่าความระแวงของคนบางคนก็ทำให้คนอื่นเสียเวลาได้ขนาดนี้เลยนะครับแต่อนิรุธยังไม่ยอมแพ้เขาหันไปสบตากับมนัสยาที่กำลังชี้มือไปทางเบาะที่นั่งข้างหลังโดยท่าทางที่พยายามจะบอกความลับบางอย่างความกดดันเริ่มย้อนกลับมาหาทศอีกครั้งเมื่อเขาเห็นว่าอนิรุธไม่ได้จบการตรวจสอบเพียงแค่นั้นแต่กำลังเดินตรงไปยังเบาะที่นั่งที่เขาเพิ่งจะซ่อนของสำคัญเอาไว้ทศเริ่มเหงื่อซึมที่ไรผมความย่ามใจเมื่อครู่หายไปสิ้นเขาแซงทำเป็นปวดหัวและต้องการเข้าห้องน้ำทันทีแต่อนิรุธขวางทางไว้และบอกว่ากัปตันยังไม่ปิดสัญญาณรัดเข็มขัดครับกรุณานั่งอยู่ที่ดีก่อนในตอนนั้นเองที่นิ้วมือของอนิรุธสัมผัสเข้ากับวัตถุแข็งๆที่ซ่อนอยู่ใต้พรมเบาะที่นั่งข้างหลังทศตาเบิกกว้างด้วยความตกใจเขาตัดสินใจทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดโดยการผลักอนิรุธจนเสียหลักเพื่อหวังจะวิ่งไปที่ประตูทางออกหรือห้องน้ำเพื่อทำลายหลักฐานอื่นที่อาจจะยังหลงเหลืออยู่ด้วยครับ
การจลาจลย่อมๆบนเครื่องบินท่ามกลางพายุเมฆกำลังจะระอุขึ้นและความลับที่ซ่อนไว้หลังม่านกำลังจะถูกกระชากออกมาอย่างรุนแรงยิ่งกว่าครั้งไหนสถานการณ์เริ่มบานปลายเกินกว่าที่ใครจะควบคุมได้ทศจะจัดการกับหลักฐานที่เหลืออย่างไรและมนัสยาจะหาทางพิสูจน์ความจริงนี้ได้อย่างไรเมื่อหลักฐานชิ้นสำคัญอาจจะถูกทำลายไปได้ทุกเมื่อต้องติดตามต่อในตอนหน้าที่ความจริงกำลังจะถูกตีแผ่ครับจากวินาทีที่ความตึงเครียดพุ่งขึ้นถึงขีดสุดเมื่อทศตัดสินใจใช้ความรุนแรงผลักอนิรุทธจนเสียหลักเพื่อหวังจะหนีเอาตัวรอดความสงบสุขจอมปลอมบนเที่ยวบินระดับหรูนี้ได้พังทลายลงทันทีครับเสียงฝีเท้าที่วิ่งย่ำลงบนพรมอย่างหนักหน่วงของทศดังสะท้อนไปทั่วห้องโดยสารที่มืดสลัวมนทัศยาจ้องมองภาพตรงหน้าด้วยความช็อกเธอเห็นชายที่เคยดูภูมิฐานคนนั้นเปลี่ยนร่างเป็นอาชญากรที่ดุร้ายเพียงเพื่อปกป้องความลับที่เขาซ่อนไว้หลังม่านแห่งภาพลักษณ์ทศไม่ได้วิ่งไปที่ประตูทางออกอย่างที่ใครคิดแต่เขามุ่งหน้าตรงไปยังห้องน้ำที่ใกล้ที่สุดด้วยความเร็วที่คนทั่วไปคาดไม่ถึงอนิรุทธพยายามทรงตัวกลับมาจากการถูกผลักเขาไม่ได้ตื่นตระหนกแต่รีบใช้วิทยุสื่อสารขนาดเล็กที่ติดอยู่กับปกเสื้อแจ้งไปยังหัวหน้าพนักงานต้อนรับและกัปตันทันทีบรรยากาศในตอนนี้เหมือนถูกกดปุ่มหยุดนิ่งผู้โดยสารคนอื่นๆเริ่มตื่นขึ้นมาด้วยความสับสนบางคนชะโงกหน้าออกมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นในขณะที่มนทัศยาพยายามจะลุกจากที่นั่งเพื่อไปบอกข้อมูลเพิ่มเติมแต่อนิรุทธกลับส่งสัญญาณมือให้เธออยู่ที่เพื่อความปลอดภัยในทางจิตวิทยาเมื่ออาชญากรถูกต้อนจนมุมในพื้นที่จำกัดอย่างบนเครื่องบินพฤติกรรมของพวกเขาจะคาดเดาได้ยากและอาจมีความรุนแรงเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณเพราะพวกเขาตระหนักดีว่าไม่มีทางหนีทางกายภาพที่แท้จริงได้เลยทศหายเข้าไปในห้องน้ำและล็อกกลอนจากด้านในทันทีเสียงของหนักๆกระแทกกับผนังห้องน้ำดังออกมาเป็นระยะทำให้อนิรุทธและกมลวันที่รีบตามมาสมทบต้องยืนคุมเชิงอยู่ด้านหน้าประตูพวกเขาพยายามเจรจาด้วยน้ำเสียงที่นิ่งที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่ไม่มีเสียงตอบรับใดๆจากคนด้านในมนทัศยาที่นั่งอยู่ใกล้ๆเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติเธอจำได้ว่าในมือของทศตอนที่วิ่นเขายังคงกำกระเป๋าเล็กใบหนึ่งไว้แน่นซึ่งเธอเดาว่านั่นน่าจะเป็นแหล่งรวบรวมหลักฐานสำคัญทั้งบัตรเครดิตของเหยื่อรายอื่นและเครื่องรูดบัตรที่เขายังไม่ได้ทำลายความเงียบที่ตามมาหลังจากเสียงกระแทกนั้นน่ากลัวยิ่งกว่าเสียงเอะอะโวยวายเสียอีกครับเพราะมันหมายความว่ามิจฉาชีพคนนี้กำลังมีเวลาว่างพอที่จะกำจัดหลักฐานชิ้นสำคัญทิ้งลงไปในชักโครกหรือซ่อนมันไว้ในซอกมุมที่ซับซ้อนของห้องน้ำเครื่องบินกรมสอบสวนคดีพิเศษเคยเตือนไว้ว่ามิจฉาชีพกลุ่มนี้จะมีการวางแผนสำรองไว้เสมอหากถูกจับได้การทำลายเครื่องมือที่ใช้กระทำความผิดคือสิ่งแรกที่พวกเขาจะทำเพื่อให้เจ้าหน้าที่ไม่สามารถหาความเชื่อมโยงระหว่างตัวเขากับรายการธุรกรรมที่ผิดปกติได้ในขณะที่พนักงานต้อนรับกำลังรอคำสั่งจากกัปตันว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไปมนทัศยาก็สังเกตเห็นบางอย่างที่ตกอยู่บนพื้นตรงจุดที่ทศล้มลงเมื่อครู่มันเป็นแผ่นชิปขนาดเล็กที่ดูเหมือนจะหลุดออกมาจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์บางอย่างเธอรีบหยิบมันขึ้นมาอย่างระมัดระวังโดยหารู้ไม่ว่านี่อาจเป็นกุญแจสำคัญที่จะเปิดโปงเครือข่ายนี้ทั้งหมดแต่ก่อนที่เธอจะได้ส่งมันให้อนิรุทธเสียงกลอนประตูห้องน้ำก็ถูกปลดล็อกออกช้าๆพร้อมกับการปรากฏตัวของทศที่มีท่าทีเปลี่ยนไปอีกครั้งอย่างน่าประหลาดใจเสียงเคาะประตูห้องน้ำที่ดังระรัวท่ามกลางความเงียบของห้องโดยสารสิ้นสุดลงทันทีเมื่อประตูบานนั้นเปิดออกทศก้าวเท้าออกมาด้วยสีหน้าที่ดูเรียบเฉยจนหน้าขนลุกเขาจัดเสื้อเชิ้ตให้เข้าที่และยกมือขึ้นลูบผมราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นสายตาของเขาไม่ได้มีความตื่นตระหนกเหลืออยู่แม้แต่น้อยเขามองไปที่อนิรุทธและกมลวันด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยคำถามและท่าทีของผู้บริสุทธิ์ที่ถูกปรักปรำทศเอ่ยปากถามด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับผมแค่เข้ามาล้างหน้าเพราะรู้สึกไม่ค่อยสบายจากการที่เครื่องสั่นแรงเกินไปท่าทางที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วนี้คือเทคนิคการปรับตัวของอาชญากรที่มีความฉลาดทางอารมณ์สูงพวกเขาใช้ความสงบเข้าสยบความวุ่นวายเพื่อทำให้พยานและเจ้าหน้าที่เริ่มลังเลในสิ่งที่ตัวเองเห็นมนัสยาที่กำแผ่นชิปขนาดเล็กไว้ในมือรู้สึกถึงความร้อนที่ผ่ามือเธอจ้องมองทศด้วยความโกรธที่ปนไปกับความประหลาดใจในหัวของเธอวนเวียนอยู่กับคำเตือนจากกรมสอบสวนคดีพิเศษที่เคยอ่านผ่านตาว่า
มิจฉาชีพยุคใหม่ไม่ได้ใช้แค่กำลังแต่ใช้ช่องว่างทางกฎหมายและความน่าเชื่อถือเป็นโล่กำบังอนิรุตขออนุญาตเข้าไปตรวจสอบในห้องน้ำทันทีที่ทศเดินออกมาแต่ผลที่ได้คือความว่างเปล่าครับไม่มีเครื่องรูดบัตรเครดิตไม่มีเศษบัตรเครดิตที่ถูกตัดทำลายทุกอย่างดูสะอาดตาจนเกินไปซึ่งนั่นยิ่งทำให้มันดูผิดสังเกตในสายตาของเจ้าหน้าที่ที่มีประสบการณ์ในจังหวะที่สถานการณ์กำลังจะคลี่คลายไปในทางที่ทศเป็นฝ่ายได้เปรียบมนัสยาตัดสินใจก้าวเท้าออกมาจากที่นั่งของเธอเดินตรงไปหาทศและอนิรุตพร้อมกับแบมือโชว์แผ่นชิปที่เธอเก็บได้ออกมาทศเห็นดังนั้นแววตาของเขาก็กระตุกวูบไปเพียงเสี้ยววินาทีก่อนจะเรียบปั้นหน้าเฉยเมยมนัสยาบอกกับอนิรุตว่านี่คือชิ้นส่วนที่หลุดออกมาจากเครื่องมือของเขาตอนที่เขาเสียหลักค่ะฉันเห็นมันตกอยู่ชัดเจนทศเรียบแย้งทันทีว่านั่นอาจจะเป็นของใครก็ได้ที่ทำตกไว้หรืออาจจะเป็นขยะบนเครื่องบินแต่ทว่าความจริงมักจะทิ้งร่องรอยไว้เสมอเมื่อกมลวันแจ้งว่าเธอยังพบบัตรเครดิตอีกใบที่ตกอยู่ในซอกลึกใกล้ๆกับที่นั่งของทศซึ่งไม่ใช่บัตรของมนัสยาและไม่ใช่บัตรของทศเองด้วยความกดดันเริ่มกลับมาถาโถมใส่ทศอีกครั้งเขาเริ่มตระหนักว่าแผนการที่วางมาดิบดีกำลังถูกทำลายด้วยความช่างสังเกตของเหยื่อที่เขาคิดว่าจัดการได้ง่ายที่สุดในทางจิตวิทยาอาชญากรรมจุดจบของอาชญากรส่วนใหญ่มักเกิดจากความประมาทที่คิดว่าตัวเองฉลาดกว่าคนอื่นเสมอทศพยายามจะแย่งแผ่นชิปนั้นจากมือมนัสยาแต่โดนพนักงานต้อนรับชายอีกคนเข้ามาล็อกตัวไว้ได้ทันท่วงทีกัปตันประกาศผ่านลำโพงว่าเครื่องบินกำลังจะลงจอดในอีกไม่ช้าและได้ประสานงานกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยและตำรวจภาคพื้นดินให้มารอรับตัวผู้ต้องสงสัยแล้วทศนิ่งเงียบไปใบหน้าของเขาซีดเผือดเมื่อรู้ว่าพื้นที่ปิดตายบนฟ้านี้กำลังจะกลายเป็นกรงขังที่แท้จริงเมื่อล้อแตะรันเวย์แต่มันยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับเพราะในขณะที่ทุกคนกำลังสนใจทศมนัสยากลับได้รับข้อความแจ้งเตือนจากธนาคารในโทรศัพท์ที่เธอเพิ่งเปิดสัญญาณยอดเงินที่ถูกรูดออกไปไม่ได้มีแค่หลักหมื่นแต่มันพุ่งสูงขึ้นไปถึงหลักแสนในเวลาเพียงไม่กี่นาทีที่เธอหลัดไปและที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือมีชื่อของผู้ร่วมขบวนการอีกคนที่เธอไม่คาดคิดปรากฏอยู่ในร่องรอยของการทำธุรกรรมนั้นด้วยความจริงที่ซ่อนอยู่หลังม่านสีเทานี้ดูเหมือนจะลึกซึ้งและซับซ้อนกว่าที่เห็นจากภายนอกจากความเดิมตอนที่แล้วสถานการณ์บนเครื่องบินพุ่งสูงถึงขีดสุดเมื่อทศถูกพนักงานต้อนรับควบคุมตัวไว้หลังจากหลักฐานเริ่มผูกมัดตัวเขามากขึ้นเรื่อยๆแต่ความจริงที่น่าตกใจยิ่งกว่ากำลังจะถูกเปิดเผยครับเมื่อมนัสยาเปิดโทรศัพท์มือถือทันทีที่สัญญาณเริ่มกลับมาแสงสว่างจากหน้าจอสะท้อนใบหน้าที่ซีดเผือดของเธอไม่ใช่แค่ยอดเงินที่หายไปแต่มันคือชื่อของปลายทางที่รับเงินนั้นต่างหากในทางจิตวิทยาอาชญากรรมมักจะมีผู้ที่อยู่เบื้องหลังคอยบงการหรือประสานงานเสมอและในกรณีนี้มนัสยาสังเกตเห็นว่ายอดเงินจำนวนมหาศาลถูกโอนไปยังบัญชีของบริษัทบังหน้าแห่งหนึ่งซึ่งชื่อผู้จดทะเบียนนั้นมีความคล้ายคลึงกับผู้โดยสารอีกคนที่นั่งอยู่ไม่ไกลจากเธอมากนักชายคนนั้นคือพานิชชายวัยเกษียณท่าทางใจดีที่คอยส่งยิ้มและถามไถ่เธอตอนที่เครื่องสั่นไหวมนัสยารู้สึกเหมือนถูกตบหน้าด้วยความจริงครับคนที่เราคิดว่าอันตรายอาจจะดูเหมือนอาชญากรแต่คนที่ดูน่าเชื่อถือที่สุดอาจจะเป็นคนที่ร้ายกาจที่สุดพานิชไม่ได้ลงมือหยิบจับกระเป๋าได้ตัวเองแต่เขาคือคนที่มีหน้าที่ถือเครื่องรับสัญญาณและคอยส่งสัญญาณแจ้งเตือนทศว่าพนักงานต้อนรับกำลังจะเดินมาทศและพานิชทำงานกันเป็นทีมสอดประสานกันอย่างแนบเนียนมนัสยารีบยื่นโทรศัพท์ให้อนิรุตดูหลักฐานใหม่นี้ทันทีพานิชที่นั่งสังเกตการอยู่เริ่มมีท่าทีที่เปลี่ยนไปแววตาที่เคยดูอบอุ่นเปลี่ยนเป็นแข็งกร้าวและเย็นชาเขาพยายามจะลุกขึ้นเดินหนีไปยังส่วนอื่นของเครื่องบินแต่ในวินาทีนั้นเองเสียงล้อเครื่องบินที่กระทบกับรันเวย์ดังสนั่นพร้อมกับแรงเบรกที่ทำให้ทุกคนต้องถลาไปข้างหน้าเครื่องบินลงจอดอย่างปลอดภัยที่สนามบินนานาชาติแต่สำหรับทศและพานิชมันคือจุดเริ่มต้นของนรกบนดินครับกัปตันประกาศให้ผู้โดยสารทุกคนนั่งอยู่ที่เพื่อความปลอดภัยขณะที่รถตำรวจและเจ้าหน้าที่หน่วยรักษาความปลอดภัยสนามบินเริ่มเคลื่อนขบวนเข้ามารายล้อมเครื่องบินลำนี้ไว้มนัสยาจ้องมองพานิชที่พยายามจะทำลายโทรศัพท์มือถือของตัวเองด้วยการกระแทกกับพนักพิงเบาะแต่เธอก็รวดเร็วพอที่จะตะโกนบอกให้คนอื่นช่วยกันห้ามไว้
บรรยากาศในตอนนั้นเต็มไปด้วยความโกลาหลและความสับสน ผู้โดยสารคนอื่นๆ เริ่มตระหนักว่า พวกเขากำลังอยู่ท่ามกลางการจับกุมอาชญากรข้ามชาติ ที่ใช้ท้องฟ้าเป็นแหล่งหากิน ทศที่ถูกล็อกตัวอยู่ พยายามจะดิ้นรนและตะโกนด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคาย ความหน้าบางที่เคยมีหายไปสิ้น เหลือเพียงสันดานดิบที่ถูกเปิดโปงออกมาหลังม่านสีเทานี้อนิรุทธและทีมพนักงานต้อนรับทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยม ในการกันผู้โดยสารคนอื่นออกไป ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจในชุดเครื่องแบบเต็มยศก้าวเข้ามาในห้องโดยสาร กุญแจมือสีเงินสะท้อนแสงในเครื่องบิน ถูกเตรียมพร้อมไว้สำหรับทั้งคู่มนัสยามองดูเหตุการณ์ตรงหน้าด้วยความรู้สึกที่บอกไม่ถูก ทั้งความโล่งใจและความหวาดกลัวที่ยังคงตกค้างอยู่ในใจ แต่ทว่าในขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังจะคุมตัวพาณิชย์ออกไป เขากลับทิ้งท้ายด้วยประโยคที่ทำให้มนัสยาต้องขนลุกสู้ว่า คุณคิดว่าเรื่องนี้จะจบลงแค่นี้จริงๆหรือ ความจริงที่แสนเจ็บปวดและน่าหวาดหวั่นบนฟากฟ้าในวันนั้น จบลงด้วยการที่ทศและพาณิชย์ถูกควบคุมตัวไปสอบสวนต่อโดยเจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ที่มารอรับช่วงต่อทันทีที่ภาคพื้นดินครับ จากการขยายผลพบว่า ทั้งคู่คือสมาชิกของขบวนการมิจฉาชีพข้ามชาติ ที่ตระเวนก่อเหตุบนเครื่องบินมาแล้วหลาย10 เที่ยวบิน โดยเลือกเหยื่อที่ดูมีฐานะและเดินทางคนเดียว สะท้อนให้เห็นถึงบทสรุปที่ว่า กรรมนั้นตามทันเสมอเหมือนกระจกเงาที่สะท้อนการกระทำทศและพาณิชย์ที่เคยใช้ชีวิตอย่างหรูหราจากการปล้นชิงความไว้ใจของคนอื่น สุดท้ายต้องไปชดใช้กรรมในกรงขัง ทรัพย์สินที่ได้มาโดยมิชอบถูกยึดทรัพย์ และชื่อเสียงที่พยายามสร้างขึ้นมาบังหน้าก็ป่นปี้ไม่เหลือชิ้นดี นี่คือบทลงโทษของคนที่คิดว่าตนเองฉลาดกว่าคนอื่น และหากินบนความทุกข์ของเพื่อนมนุษย์สำหรับมนัสยาเหตุการณ์ครั้งนี้คือบทเรียนราคาแพงที่เปลี่ยนมุมมองการใช้ชีวิตของเธอไปตลอดกาลทางรอดที่สำคัญที่สุดในสถานการณ์นี้คือสติและความช่างสังเกตครับเธอรอดพ้นจากการสูญเสียเงินนับล้านมาได้เพราะเธอไม่ปล่อยผ่านความผิดปกติเล็กๆน้อยๆและกล้าที่จะแจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีที่สงสัยกรมสอบสวนคดีพิเศษได้ย้ำเตือนผ่านกรณีนี้ว่าไม่ว่าคุณจะเดินทางด้วยความสะดวกสบายเพียงใดของมีค่าควรอยู่ติดตัวหรืออยู่ในสายตาตลอดเวลาการเก็บของไว้ในช่องเก็บของเหนือศีรษะอาจดูปลอดภัยแต่ในยามที่เราหลับลึกหรือเข้าห้องน้ำนั่นคือนาทีทองของเหล่ามิจฉาชีพที่จ้องจะเล่นงานคุณด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยอย่างเครื่องรูดบัตรพกพาหากคุณพบเห็นบุคคลที่มีพฤติกรรมน่าสงสัยเดินวนเวียนหรือเปิดปิดช่องเก็บของบ่อยครั้งโดยไม่มีเหตุจำเป็นอย่าลังเลที่จะแจ้งพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินทันทีครับเพราะพวกเขาถูกฝึกมาเพื่อดูแลความปลอดภัยของคุณในทุกมิติและที่สำคัญที่สุดหากรู้ตัวว่าบัตรเครดิตหรือทรัพย์สินหายไปให้รีบติดต่อธนาคารเพื่ออายัดบัตรทันทีผ่านแอปพลิเคชันหรือสายด่วนแม้จะอยู่บนเครื่องบินที่มีบริการอินเทอร์เน็ตเพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจขยายวงกว้างเกินกว่าจะแก้ไขได้ความรอบคอบเพียงเล็กน้อยอาจเป็นเส้นแบ่งระหว่างการเดินทางที่แสนสุขกับการสูญเสียที่ยากจะลืมเลือนก่อนจากกันในวันนี้ผมอยากฝากให้คุณผู้ฟังระลึกไว้เสมอว่าอาชญากรไม่ได้มีหน้าตาที่น่ากลัวเสมอไปแต่อาจมาในคราบของนักธุรกิจผู้ใจดีหรือเพื่อนร่วมทางที่แสนสุภาพความจริงที่ถูกซ่อนหลังม่านมักจะเผยออกมาเมื่อเราใช้สติพิจารณาให้ถี่ถ้วนขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังเรื่องราวที่นำมาแชร์เพื่อเตือนภัยในวันนี้ขอให้ทุกการเดินทางของคุณเต็มไปด้วยความปลอดภัยและสติที่มั่นคงพบกันใหม่ในตอนหน้ากับเรื่องราวที่เข้มข้นยิ่งกว่าเดิมสำหรับวันนี้สวัสดีครับเพราะความจริงมักถูกซ่อนไว้หลังม่านสีเทา